ติดตามข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวแรกวันนี้เราไปที่หนองคายกันก่อนเลยนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวหนองคายก็ยังคึกคักนะครับแม้ว่าจะหยุดไม่ยาวนะครับเหมือนช่วงปีใหม่แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปชมทะเลหมอกเหนือลำแม่น้ำโขงที่ฝั่งไทยลาวเนี่ยที่ภูหนองครับตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายจำนวนมากเลยทีเดียวครับไปดูบรรยากาศกันนะคะที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมทะเลหมอกกันเป็นจำนวนมากซึ่งจุดที่สามารถชมทะเลหมอกได้อย่างสวยงามจะอยู่ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมมีหลายจุดทั้งที่ภูห้วยอีสานภูหนองแล้วก็ภูผาดักค่ะโดยเฉพาะที่ภูหนองบ้านหนองนะครับในครั้งนี้ก็มีทะเลหมอกเกิดขึ้นหนาแน่นเลยทีเดียวแล้วก็ยาวนานด้วยนะครับเป็นที่ประทับใจแก่นักท่องเที่ยวสำหรับจุดเด่นของจุดชมทะเลหมอกภูหนองนี้ก็คือจะสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้360องศาเลยทีเดียวครับชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกด้วยนะครับนอกจากนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ยังได้ชมวิวทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำโขงชมเรียกว่าเป็นพันโขดและก็แสนไคและก็เกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงอีกด้วยนะครับซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมชมทะเลหมอกจะอยู่ประมาณ 7:30 นาทีถึง 9 นาฬิกานะครับสายจากนี้จะไม่มีหมอกนะโอ้สวยจริงๆนะที่นี่นะต้องยอมรับนะฮะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ